สวัสดีชาวสารพัดสร้างทุกท่าน คลิปนี้จะมาลองสร้างทั้งกังหันน้ำบนแรงดันต่ำรอบต่ำผลิตไฟฟ้าที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ก็ว่าทำไมบัลลาดราคาโคตรถูกก็เพราะเป็นลวดอลูมิเนียมแต่ก็ต้องลองว่าจะได้ไฟสักเท่าไหร่
รุปแล้วก็ได้ไฟฟ้าต่ำตามแรงดันและรอบของกังหันน้ำวนแต่ก็ได้ประสบการณ์ว่าเจเนเรเตอร์รอบต่ำแกนเหล็กมันหนืดมากนะครับครั้งต่อไปต้องเป็นแกนอากาศแล้วก็ต้องเพิ่มช่องน้ำเข้ารอบๆกังหันน้ำเพื่อจะได้มีแรงและรอบมากกว่านี้แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ